แล้วผมก็ดำเนินงานจากชื่อคุณจิรพันธ์เจ้าของแรมขวัญเรือนปาร์คโฮเทลนะครับผมอยู่กับท่านมา5 ปีแล้วนะครับดีใจมากวันนี้ออก YouTube เต็มเลยได้รับเกียรติจากเจ้าของโรงแรมนะครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดของลูกสาวด้วยนะครับขอบคุณคุณจิรพันธ์ขวัญเรือนปาร์คนครราชสีมาครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณจิรพันธ์ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่นตัดต่อได้ครับ